ระหว่างรอนะครับ เดือดแล้วปิดไฟはいこんにちはสวัสดีครับผมเชฟโชครับ นกโกะค่ะ วันนี้จะทำไข่ตุ๋นญี่ปุ่นนะครับไข่ตุ๋นญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าชาวามุชิครับจาวามุชิ เก่งมากโอเคไปทำกันเลย เย้ อันนี้เป็นส่วนผสมไข่ตุ๋นทั้งหมดนะครับก่อนอื่นส่วนผสมไข่ครับไข่ไก่น้ำดื่มแล้วก็白だしจริงๆแล้วไข่ตุ๋นญี่ปุ่นแท้ๆจะใช้น้ำซุปดาชิจากปลาแห้งและสาหร่ายคอมบุครับแต่มันยุ่งยากมากวันนี้ทำกินเองที่บ้านแบบง่ายๆจะใช้白だしครับแบบนี้ครับยี่ห้ออะไรก็ได้ซื้อได้ที่ฟูจิซูเปอร์หรือในอินเทอร์เน็ตครับต่อไปส่วนผสมเครื่องไข่ตุ๋นเนื้อไก่กุ้งเห็ดหอมแล้วก็ต้นหอมพกเปลือกกุ้งครับเอาขี้ออกต่อไปไก่เอาหนังกับไขมันแล้วก็เอ็นออกแล้วก็เอาเลือดออกมีเลือดดำๆต้องเอาออกเพราะว่ามันคาวใช่ไหมใช่ครับโอเคได้แล้วกุ้งกับไก่โรยเหล้าสาเกเพื่อไม่ให้คาวต่อไปหั่นเห็ดหอมเอาก้างออกหั่นแบบนี้นะครับ
หั่นสี หั่นต้นหอมเสียงแบบนี้ ผักหอมใช้อะไรก็ได้ครับ ปกติที่ญี่ปุ่นใช้มิつばแต่ว่าที่ไทยไม่มีครับ โอเค ได้แล้วครับตกไก่แล้วตีไก่แล้วผสมน้ำดื่มกับ白だしครับใช้กระชอนกรองไข่ครับ เพื่อให้ไข่เนียนสวย แล้วก็เอาเปลือกออกครับ โอเคครับ ใส่ไก่กับเห็ดหอมในถ้วยครับ ใช้ถ้วยอะไรก็ได้ครับ นี่ไก่มันมีเหล้ากินแล้วเมาไหม ไม่เมาพอนั้นแล้วแอลกอฮอล์ระเหยหมด ใส่ไก่ในถ้วยแล้วปิดฝาก่อนปิดฝาใช้ไฟเช็คลบฟองออก 熱っระหว่างรอนะครับ แล้วปิดฝา ถ้าไม่มีใช้โฟอยล์นะครับ โอเคครับ ใช้หม้อที่มีฝา ใส่น้ำความสูงเท่าๆกับไข่ แล้วใส่ถ้วยลงไปยังไม่ต้องเปิดไฟนะครับ เอากุ้งใส่ถ้วย แล้ว
วันด้วยกันแล้วปิดฝาแล้วเปิดไฟไฟกลางครับรอให้น้ำเดือดแล้วปิดไฟจับเวลา9 นาทีครับห้ามเปิดฝานะครับโอเคได้แล้วระวังร้อนนะครับ ควันฉุยเลยค่ะ จัดจานกันครับ ดึงโอเคปิดฝานะครับไข่ตุ๋น1 分ได้แล้วครับ ว้าวน่ากินมาก はいกินเลย อิตาลีมัสมันแบบว่าดึงนะปรึมดึงอร่อยแบบว่าละลายในปากเลยคุจิโนะนากะโทเคโรละลายในปากนุ่มเนียนมาก แล้วก็หอมแบบหอมน้ำซุปดาชิอ่ะนุ่มเนียนมากลองกินดูสิคะ โอเค กินเลย อร่อยだしと、鶏肉と椎茸の旨味が加わってとっても美味しいと思います อร่อย เด็กๆน่าจะชอบนะ อ๋อ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีเนาะ โอเค โอเค ทุกคนลองทำดูนะครับ ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับありがとうございましたありがとうございました